สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะวันนี้มาชวนทำเครปกันค่ะช่วงสงกรานต์แบบนี้นะคะคนเยอะเด็กเยอะหาอะไรที่ทำง่ายๆแล้วก็กินง่ายๆกันดีกว่าไม่ต้องไปซื้อกินนะคะมาทำเครปกินกันเองที่บ้านดีกว่าจ้ะเครปกรอบกันค่ะบอกเลยว่าทำง่ายมากไปค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันวันนี้คือตวงไว้ให้หมดแล้วชั่งไว้ให้หมดแล้วนะคะไข่ไก่1 ฟองเบอร์ 2เอาออกมาจากตู้เย็นเลยแหละหรือว่าจะอุณหภูมิห้องก็ได้มีนาเป็นหวัดน้ำตาลทรายค่ะ2 ช้อนโต๊ะครึ่งคนทุกอย่างให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายก่อนเสร็จแล้วนะคะใส่นมลงไปค่ะ150 กรัมนะคะหรือ150 ml น้ำมันพืช2 ช้อนโต๊ะกะเอาค่ะกะเอาคนค่ะผงฟูนะคะครึ่งช้อนชาใครมีเบกกิ้งโซดานะก็ใส่ไปด้วยนะคะครึ่งช้อนชานะมีนาไม่มีแป้งข้าวโพดนะคะสีขาว1 ช้อนโต๊ะครึ่งแป้งข้าวเจ้าเพิ่มความกรอบนะคะ1 ช้อนโต๊ะคนง่ายใครมีวานิลาใส่ลงไปด้วยนะคะขี้เกียจใส่ลืมแป้งค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์เศษ3/4 ถ้วยตวงหรือประมาณ1 ถ้วยตวงก็ได้แล้วแต่ว่ามีนาใช้ไม่ถึงใช้ประมาณแบบเศษ3/4ประมาณนี้ค่ะคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยเร็วเดี๋ยวเรามากรองนะคะเนื้อจะได้เนียนๆนะมีนาใช้แบบตาถี่เลยแหละแบบนี้นะคะแป้งนะคะถ้ายังไม่ใช้เก็บเข้าตู้เย็นได้พอจะใช้ถ้ามันหนืดเกินไปเติมนมลงไปนะคะแต่ว่าเอาออกมาให้เขาแบบคลายความเย็นนิดนึงก่อนแล้วเราค่อยไอ้นี่เห็นไหมเสร็จแล้วพักไว้อุณหภูมิห้องค่ะประมาณ15 นาทีวันนี้นะคะจะมาลองใช้กระทะตัวนี้กันอะแป้งนะคะที่พักแล้วจะมีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะเป็นไฟกลางตั้งให้กระทะเขาร้อนก่อนร้อนน้อยๆอ่ะเอาเนยค่ะใส่ลงไปก่อนทาไว้ก่อนแบบนี้นะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยแหละค่ะถูลงกระทะใหม่ไงไล่ค่ะถ้ามันข้นไปนะเติมนมนะอาจจะหนาไปด้วยเพราะวินากะกระทะไม่ถูกอ่ะอ่อนนะคะเนี่ยไฟอ่อนๆระหว่างนี้เราก็ทาเนยค่ะเนยหรือมาการีนก็ได้ทาลงไปนี่อาจจะหนาไปด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรเนี่ยมันจะร่อนมันจะแบบอ่ะขอดูหน่อยอ่ะไม่เป็นไรค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวมีนาจะทาน้ำพริกเผาค่ะเอาเท่าที่มีค่ะไม่ต้องทาครึ่งเดียวจะมีคนกลืนน้ำลายใครกลืนน้ำลายบอกมาเขียนมาด่วนแฮมชีสมันจะเป็นเมนูที่เด็กๆชอบมากเลยนะบอกเลยแล้วก็สาหร่ายอยากกินอ่ะใครไม่กินไม่เป็นไรนะใส่สาหร่ายด้วยมายองเนสเสร็จแล้วนะท
พับค่ะเดี๋ยวลูกถามแม่นี่อะไรกระทะนี้มันแบบเนาะโอ้โหนี่เดี๋ยวทำให้ดูแผ่นมีนะว่ากำลังดีอ่ะ1 กระบวยเนี่ยไฟอ่อนนะเนี่ยไล่จากตรงกลางค่ะใช้กระบวยบ้านเรานี่แหละถ้าไม่พอเราก็อย่างนี้ได้เลยทานเนยเค็มนะจะยิ่งอร่อยทาแยมค่ะเป็นสตรอเบอรี่วันนี้อย่าทายเยอะมันจะหวานเกินสตรอเบอรี่เลยค่ะครับถ้าอยากใส่ไอติมใส่นะกดมันทำไม่ต้องกลัวแล้วก็เสร็จแล้วคือแบบอร่อยมากแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะนางก็กินเฉยเสร็จแล้วนะคะบอกเลยว่าอร่อยฮะแป้งกรอบค่ะทำเลยค่ะมีนาเนี่ยสายเอาใจลูกชายอยู่แล้วนะคะถ้าอยู่บ้านเนี่ยมากับเพื่อนๆก็ทำพวกเนี้ยแจกแล้วก็ดื่มคู่กับชาค่ะชากุหลาบผสมน้ำผึ้งเข้ากันมากไปแล้วค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะเมนูเครปง่ายๆแบบนี้ทำเลยค่ะช่วงสงกรานต์มันอร่อยอะ